เดตทราเวลขอเชิญท่องเที่ยวทริปพิเศษล่องเรือสำราญ2ประเทศญี่ปุ่นไต้หวันรวม9วัน8คืนโดยเรือสำราญระดับโลกคอสตานีโอโรแมนติกาจากประเทศอิตาลีกับเส้นทางการล่องเรือสุดพิเศษโตเกียวนาโกย่าโอกินาวาไทเปมิยาโกจิมะร่วมสัมผัสความหรูหราและความทันสมัยกับการล่องเรือสำราญระดับโลกออกเดินทางในวันที่ 3-11 พฤศจิกายนนี้ในราคาสุดพิเศษเพียงท่านละ 39,999 บาทสอบถามข้อมูลการเดินทางได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0819349182 และ 0819343682 หรือติดต่อที่อีเมล asiaupdatetravel@gmail.com และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.asiaupdatetravel.com That's no big deal, I don't mind, we can leave them for someone else to find, 'cause the only pair I care about is